สวัสดีครับมื้อนี้ผมมาที่เชียงรายรีสอร์ทเฮาครับผมมื้อนี้ผมมาที่มาทำกางเต้นแล้วก็เฮ็ดกับข้าวกินเช่นพี่น้องตามผมมาได้เลยครับผมครับกางเต้นเสร็จแล้ววันนี้มาเฮ็ดกับข้าวครับผมหอมครับพี่น้องหอมพักโอ้ยเป็นแต่เสียบพักนี่ว่ะอืมโอ้โอ้ยตายอืมเบิดแล้วเสร็จแล้วครับพี่น้องวันนี้ไม่กินวันนี้ครับเอ้ยหอมเป็นแต่แซ่บยังครับต้มปลาดุกใส่ผักขมครับโอ้ยแซ่บผักขมลำมีพักพอดีครับพอดีแซ่บหลายสุดยอดครับเขากันเหนียวมือนี่โอ้ยอีกข้ามขึ้นนะไม่แซ่บแล้วว่ะห่อนพักครับ
ทำยังไงครับผักผักขมครับผักขมเยอะๆครับเยอะๆครับเยี่ยวประกอบครับข้าวเหนียวอ่ะครับโอ้น่าสนใจเนื้อลองชัดนี่แหละที่จะเกิดกุ้งตั้มกันหลายเว้ยพัดขนาดจนโดนเจ๊ได้กินเชื่อครับข้าวเหนียวเนี่ยเขาเรียกว่าข้าวเหนียวครับเหนียวเกินทำยังไงแบบนี้เลยนี่เป็นตัวเสียโอ้ยเครื่องแซ่บต้องเขาติดมือครับพักมือโอ้เศร้ากินซะดอกเขานี่กินตะกับซะว่าเนาะแล้วกินบ่แซ่บ
จับผักครับมาเด้อเว้ยน้ำผักขมเนี่ยนัดใจหมดนะครับสุดเลยผักครับทำยังไงกันเนี่ยโอ้ผมคักผมติดใจครับพี่น้องเอาไอ้ฝากกดไลค์กดติดตามให้ได้ด้วยครับส่องไหมครับฝากขอบคุณหลายๆด้วยครับพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้สวัสดีครับผม